เบนซ์เก่าเบนซ์โซมเต็นท์ตีราคาถูกๆไม่ต้องเสียใจไม่ต้องน้อยใจครับวันนี้วินคามีข่าวดีมาบอกนั่นก็คือให้คุณนั้นเอารถมาทำสปาพรีเมียมหรือว่าสปาเป็นมือสองรับรองว่ามันจะสวยงามขึ้นใช้งบหลักหมื่นสวยขึ้นหลักแสนหลักล้านแน่นอนท่านผู้ชมมันจะสวยงามขึ้นเหมือนใหม่เลยนะทำให้รถนั้นมีราคามากขึ้นอย่างน้อยก็ 50,000 ถึง 100,000 บาทถึงหลังจากที่คุณทำสปาพรีเมียมไปแล้วเนี่ยต่อไปนะเต็นท์ก็จะตีราคาถูกๆไม่ได้อีกแล้วท่านผู้ชมถ้าคุณมีปัญหารถอยู่ที่บ้านของคุณมันเก่ามันโทรมผมลอกเบาะขาดหลังคาบวมแก้ไขได้ท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงนะแก้ไขได้เราคือมืออาชีพในการทำสปา